นะครับเอาไว้ระวังมือครับเดี๋ยวเราใส่ครับก็ไม่ถึงนะสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาซ่อมกระเบื้องที่ระเบียงหน้าบ้านมันหลุดออกมานะครับสาเหตุที่มันแตกอันนี้นะครับเนื่องจากว่าลูกสาวนะครับถีบจักรยานมานะครับแล้วก็เบรกไม่หยุดนะครับก็เลยมาชนตรงนี้มันก็เลยแตกหลุดออกมานะครับผมจะมาซ่อมนะครับซึ่งวิธีซ่อมผมคือจริงๆแล้วเราต้องใช้ปูนกาวนะครับแล้วเรามากระเทาะตรงนี้ออกแล้วเราค่อยเอาแผ่นเดิมของมันเนี่ยใส่เข้าไปนะครับพอดีได้รับคำแนะนำจากหลายท่านนะครับบอกว่าให้ใช้กาวร้อนนะครับเพราะว่ามันไม่เยอะนะมันแค่แผ่นเดียวนะครับทีนี้ผมจะลองใช้กาวร้อนแปะดูนะครับว่ามันแน่นแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองแปะดูว่ามันจะอยู่ได้นานหรือเปล่านะนี่นะครับอันนี้คือกาวร้อนนะครับซื้อมา20 บาทนะครับเราลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะกาวร้อนเนี่ยระวังมือนะครับเพราะว่าโดนมือนี่มันซึมเข้าเนื้อเลยนะครับก็ไม่ถึงนะโอเคตอนนี้แผ่นนี้ก็เสร็จนะครับเราก็มาแปะข้างๆนี่นะครับก็ข้างๆนี่มันก็จะมีคิ้วด้วยนะครับมีคิ้วตัวนี้คือตัวนี้แล้วก็คิ้วตัวนี้คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่คิ้วไปนะครับเดี๋ยวผมแปะตัวนี้ก่อนนะครับตรงนี้มันจะอยู่แบบนี้ครับตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ครับหลังจากที่เราติดได้แล้วนะครับเราก็หยอดกาวร้อนนะครับตามซอกตามมุมนะครับให้มันแน่นขึ้นนะครับก็หยอดลงไปเลยนะครับกาวร้อนจะซึมเข้าไปตามซอกตามรอยต่อพวกนี้ก็จะแน่นขึ้นครับผมก็ใส่กาวร้อนไปครับโอเคซอกนี้มันแห้งเร็วมากเลยนะครับเนี่ยพอเราใส่เข้าไปแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีนะมันก็แน่นมากเลยนะครับไม่ขยับเลยนะครับเนี่ยเรากดเนี่ยนะมันไม่ขยับเลยนะครับมันติดแน่นมากนะครับส่วนตรงที่เป็นช่องว่างๆตรงแถวนี้นะครับแล้วก็ตรงโบว์ตรงนี้เดี๋ยวเราก็เอาปูนยาแนวสีขาวนะครับมาโปะแล้วเราก็เคลียร์ให้มันสวยๆนะครับก็ใช้ได้นะครับหลังจากที่เรารอจนกาวร้อนนะครับแห้งแล้วนะครับมันแน่นมากนะครับแล้วเราก็เอาปูนยาแนวนะครับมายาแนวมันนะครับตรงไหนที่มันเป็นรูอยู่แล้วก็อุดเข้าไปเลยนะครับได้ไหมได้หรอได้โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอให้แห้งนิดนึงก็ผ้าเช็ดดีๆนะครับเช็ดพวกผ้าชุบน้ำมาเช็ดพวกขอบพวกนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมก็ใช้กาวร้อนนะครับมาแปะนะครับเป็นการทดลองนะแล้วเดี๋ยวรอทิ้งไปสักเดือนนะเรามาดูอีกทีนึงว่ามันยังแน่นอยู่ไหมนะครับตอนนี้ก็ผ่านมา1 เดือนแล้วนะครับก็
ดูก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับเนี่ยมันก็ไม่หลุดเลยนะครับจับดูก็แข็งแรงมากนะครับก็ถือว่าใช้กาวร้อนใช้ได้เลยนะครับถ้าเป็นจุดเล็กๆแบบนี้ก็ใช้กาวร้อนก็โอเคนะครับเราก็ไม่ต้องซื้อปูนกาวนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปกระเทาะพวกปูนข้างในออกนะครับก็สามารถใช้ปูนกาวแปะอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็ใช้ปูนยาแนวมายาแนวตรงแถวๆนี้ก็จบเสร็จนะครับแต่ถ้าเป็นรอยใหญ่ๆนะผมก็ไม่แนะนำการใช้กาวนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ